วันนี้เป็นวันครบรอบขอแต่งงานนะคะเฟิร์นก็นึกว่าเฮ้ยเขาจะเซอร์ไพรส์เราเว้ยไม่เป็นไรอ่ะก็แปลว่าเป็นเรามาวันที่ปิดทั้งหมดเนี่ยคือห้องสมุดหมดเลยสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ By Voyage นะคะวันนี้ค่ะเฟิร์นก็ยังอยู่ที่อังกฤษแล้วก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมืองออกฟอร์ดนะคะเมืองออกฟอร์ดเนี่ยน่าเที่ยวมากๆเพราะว่าเป็นเมืองแห่งการศึกษานะแบบมีมหาวิทยาลัยอยู่เยอะมากๆแล้วรวมถึงมหาวิทยาลัยดังแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษมีอายุเกือบ 1,000 ปีนะคะก็คือมหาลัย Oxford University ค่ะแต่ว่ายังไงคะฝนตกค่ะฝนตกค่ะคงไม่ได้ตกมากกว่านี้หรอกเนาะไม่ใช่ยิ่งอยู่ตกนะน่ากินมากมีของกินเยอะเลยมีครบทุกอย่างจริงๆนะคะมีร้านอาหารร้านขนมร้านกาแฟร้านของฝากมาเลือกกินร้านชื่อ Brother นะคะก็ดูรีวิวมาแล้วเขาบอกว่าดีแล้วก็กินเป็นEnglish breakfast เหมือนเดิมเลยเพราะว่ามาอังกฤษอะเนาะเราก็อยากกินแบบ English breakfast ไงร้อนถือว่าดีนะไส้กรอกไม่เค็มจนเกินไปเผ็ดก็อร่อยที่ Covered Market เนี่ยเป็นที่ที่แบบมีอาหารราคาถูกแล้วก็เป็นแบบเป็นอาหารแนวโลคอลของที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าจริงๆตอนนี้เท่าที่เห็นมันก็ค่อนข้างทัวริสต์มากขึ้นเยอะแล้วล่ะอร่อยอร่อยถือว่าอร่อยเลยถึงแล้วที่แรกหลังกินข้าวนะคะอยู่ใกล้ๆ Covered Market เลยก็คือคาเฟกนะคะที่เฟิร์นบอกพี่บอมบอกว่าพี่บอมเดี๋ยวเราจะไปคาเฟกกันพี่บอมบอกว่าจะไปคาเฟ่หรอเพิ่งกินเสร็จเองนะมันก็บอกว่า no it is not cafe it's cafe พี่บอมคาเฟก not cafe ไม่ใช่คาเฟ่ค่ะแต่จุดตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกับว่าที่ถนน4เส้นหลักของเมืองอะมาบรรจบกันเป็นเหมือนจัตุรัสเขาเรียกว่าอะไรวะถนนตัดอะถนนตัดถนน intersection ของเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็ถนน4เส้นหลักนะคะก็จะมี High Street อันนั้นอะไรอ่านไม่ออกไกลไปเธอใช้สายตายาวของเธอให้เป็นประโยชน์แล้วก็มี Queen Street แล้วก็ Corn Market Street St. Aldate's เหรอ St. Aldate's Street นะคะก็นั่นแหละเป็นถนน4เส้นหลักของเมืองนะอย่างตรงที่เราเห็นตรงนี้นะคะก็จะเป็นเซนต์มาร์ตินทาวเวอร์นะคะจริงๆอ่ะตรงนี้เมื่อก่อนมันเคยมีเซนต์มาร์ตินเชิร์ชด้วยแต่ว่าเหมือนพอเมืองมันเริ่มเจริญขึ้นอ่ะแล้วที่เนี้ยตรงนี้เขาจำเป็นที่จะต้องทำเป็นถนนเขาก็เลยต้องทำลายโบสถ์ทิ้งแล้วก็ตอนนี้ไม่มีโบสถ์ละมีแต่ไอจัตุรัสคาเฟกตรงนี้นะคะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเซนต์มาร์ตินทาวเวอร์แต่พี่บอมกำลังมองหน้าเฟิร์นแบบทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเธอมองเขาอย่างหลงรักได้ยังไงเนี่ยเพื่อหลงรักเขาเหรอเธอเป็นสาวที่สวยที่สุดในเมืองเลยนะ เธอไปทำอะไรผิดมาเนี่ยทำไมดิไม่มีใครสวยได้เธอหรอกทุกคนแน่ละสิพี่บอมก็ต้องหวานกับเฟิร์นเพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบขอแต่งงานนะคะพี่บอมไม่มีดอกไม้ให้เฟิร์นเลยอะตอนแรกพี่บอมไปขอเข้าห้องน้ำใช่ป่ะแบบเฟิร์นกินอยู่พี่บอมไปขอเข้าห้องน้ำเฟิร์นก็นึกว่าเฮ้ยเขาจะเซอร์ไพรส์เราเว้ยเขาน่าจะกำลังไปหาซื้อดอกเดซี่ให้เฟิร์นแหละเพราะว่าตรงนั้นมันมีร้านขายดอกไม้อยู่แล้วพี่บอมก็กลับมาตัวเปล่าคือเขาปวดฉี่จริงๆเขาแค่ไปเข้าห้องน้ำจริงๆมันแบบตรงไปตรงมาแบบนั้นเลยมันแบบมันไม่ได้มีความแบบทริกกี้อะไรเลยก็แค่ปวดฉี่แล้วก็อยากเข้าห้องน้ำอะและตรงนี้นะคะที่เห็นใช่ปะวะใช่ตรงนี้ที่เห็นนะคะจะมีนาฬิกา2ตัวเป็นควอเตอร์บอยนะคะที่จะตีบอกเวลาทุก15นาทีด้วยก็คิดว่าไม่นานนะรอแป๊บเดียวก็15นาทีแล้วเลยแบบกะจะยืนดูค่ะเด็กมันเนิร์ดข้างบนขึ้นไปได้ด้วยนะเหมือนจะเสียค่าเข้าชมแบบไม่แพงอะแต่ว่าวันนี้ด้วยความที่ฝนตกเนาะขึ้นไปมันก็แบบไม่ได้อะไรอะฝนตกก็เลยกะว่าไม่ขึ้นละกันเดินเล่นเดี๋ยวขออยู่รอดูนาฬิกาก่อนแล้วก็ค่อยเดินเล่นต่อเธอมันจะตีปะเนี่ยเขากดปิดแล้วนะเป้งเธอเขาจะปิดแล้วเขาเมื่อยมือมากอุ้ยตกใจ ซูมไว้อยู่ลืมทุกคนเฟิร์นว่าเฟิร์นอาจจะหาข้อมูลมาผิดอะรอแป๊บเดียวก็15นาทีแล้วแต่ว่าเฟิร์นอ่านมามันบอกอย่างนั้นจริงๆนะว่ามันจะตีทุก15นาทีอะแต่ทำไมมันไม่ตีอะ
นี่ยืนรอนะ ยืนรอ 15 นาทีจริงๆนะ ก็แบบไม่ตีอ่ะเศร้าอ่ะจริงๆมันไม่ควรตีทุก 15 นาทีเนาะมันควรตีทุกชั่วโมงเนาะ อ่ะไปเดินต่อทุกคนตรงนี้คือแบบว่ามีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คือตรงนี้มีหลายอย่างที่อยากจะพาไปดูนะอย่างเช่น เห็นที่เป็นโดมๆนี้ไหมอันนี้คือ Radcliffe Camera นะคะ Camera ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ากล้องแต่มันแปลว่าห้องนะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นฟิลคล้ายๆกับห้องสมุดจริงๆน่าจะเสียค่าเข้าแต่ไม่แพงมากนะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันจะได้อธิบายด้วยว่าแต่ละอย่างตรงนี้นะคะมีอะไรบ้างแบบเดินมาทีนึงก็คือแบบได้หมดเลยแบบ 3-4 อย่างได้เห็นหมดเลยโอเคเดี๋ยวพาไปดู ไม่ได้แปลว่ากล้อง ในการพูดคำหนึ่งมันไม่ได้แปลว่าอย่างเดียวอย่างเช่นเหมือนเวลาคุยกับผู้หญิงอะที่บอกว่าแบบไม่เป็นไรอะก็แปลว่าเป็นแบบไม่หิวก็แปลว่าหิว แล้วตอนนี้เป็นอะไรไหม ไม่ได้เป็นอะไร โอเค ไม่ได้เป็นอะไรจริง โอเค ๆแปลว่าเป็น คำนึงนะภาษานะมันแปลได้หลายอย่างอย่าไปตีความว่าไม่คือไม่ใช่คือใช่มันไม่ต้องกดนะหรอกบางทีมันต้องแปลความต่อในแปลความ กลัวอีกที่รักมันเดินยากมาก ฉันจะเดินส้นสูงยังไงเลิกถ่ายรูปก่อน อะไรนะเสียเหรอที่รักเอาละ จริงๆนะเนี่ย ทำให้ตกใจนะ มือถือไม่ติดไม่ถือทำไมกล้องไม่ติดอ่ะ แบบคือมันติดแค่ในวิวไฟเดอร์แต่ว่ามันไม่โชว์ที่สกรีนนะคะ ก็แบบเที่ยวแล้วกล้องเสียแน่นอนเดินตากฝนมาเนี่ยอ๋อเปล่าไอ้น้ำหยดฝนมันไปเกาะที่เซ็นเซอร์มันเลยเหมือนแบบมีคนส่องตานางตลอดนางก็เลยแบบโอ้โชว์ให้ดูตรงนี้แค่เช็ดน้ำออก เกือบร้องไห้แล้ว หายเลว เกือบร้องไห้ ไม่ร้องหรอกใครมันอ่อนแอใครอ่อนแอก็ โอเคก็คือสรุปว่า Radcliffe Camera นะคะเข้าไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นห้องสมุดที่ให้เข้าแค่เฉพาะคนที่มาอ่านหนังสือจริงๆ เท่านั้นนะคะ เราก็เลยไม่ได้เข้าให้ดู แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดอื่นแทนแค่ย่านตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยมันมีมหาลัยอยู่แบบหลายที่มากๆเลยนะมันมีหลาย college อยู่ตรงนี้มากๆมีแบบ Divinity School มี also college อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆเลย นักเรียนนักศึกษาก็เยอะนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเท่าที่พาไปได้ในเวลาอันจำกัดอย่างวันนี้ ตอนนี้เฟิร์นนะคะอยู่ที่ Bodleian Old Library ค่ะ คือมันเป็นห้องสมุดที่ใหญ่แล้วก็เก่าแก่มากที่สุดที่หนึ่งแล้วเขาบอกว่าที่นี่มีหนังสือน่าจะประมาณ 12 ล้านเล่ม คือเยอะมากๆเพราะว่ามันรวบรวมพวกเอกสารทางประวัติศาสตร์หนังสือเก่าแก่แล้วเขาก็บอกว่าหนังสือทุกเล่มที่ตีพิมพ์ที่อังกฤษเนี่ยจะต้องมีต้นฉบับมาเก็บที่นี่นะคะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือห้องสมุดหมดเลยแล้วประเด็นคือค่าเข้ามันค่อนข้างแพงมาก9 พาวน์เท่าไหร่ได้400อ๋อก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนี่เราจะเข้าไหมมีคนใจดีซื้อตั๋วเว้ยฮิฮิ เนี่ยเมื่อกี้เขาพูดว่าจะดูหนาวก็เลยตอบว่าหนาวคือไม่ได้รู้คำถามหรอกแต่ว่ารู้ว่าหนาว เขาไม่ได้ถามเพื่อนว่าหนาวไหมเขาถามว่าแบบ would you like to go get in now หนาวไง now mean now แปลว่าเดี๋ยวนี้ หนาวแบบหนาวตอนนี้หนาวมากเลย พี่เข้าเหอะหนาว ไม่หนาวไม่เราจะบอกทุกคนว่าแบบเฟิร์นเศร้ามากเพราะว่า library นะเฟิร์นตัดใจว่าแบบเฮ้ย9 พาวน์เอง จ่ายก็จ่าย ไหวดิว่าจ่ายดิเราอุตส่าห์มาที่สถานที่ประวัติศาสตร์นะเว้ย sorry สรุป yeah sorry it's sold out เราสามารถที่จะเข้า Divinity School ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ถ่ายรูปไหม ยังไงโอเคทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ใน Divinity School แล้วนะคะ แต่จะบอกว่ามันเงียบมากเราก็มานั่งอ่านบอร์ดเกี่ยวกับ Bodleian Library นะคะก็เลยจะมาเล่าให้ฟังอีกนิดนึงที่ห้องสมุดเนี้ย
เขาไม่อนุญาตให้ใครก็ตามนำหนังสือออกไปจากห้องสมุดเลยนะตั้งแต่เปิดมาเมื่อก่อน King Charles ที่1อ่ะมายืมหนังสืออ่ะขอยืมออกไปข้างนอกอ่ะยังถูกปฏิเสธกลับมาเลยนะคะแล้วทุกคนที่เข้ามาในหอสมุดเนี้ยจะต้องปฏิญาณตนว่าจะไม่จุดไฟไม่นำเทียนเข้ามาเพราะว่าเขาก็กลัวหนังสือไหม้แหละแล้วเขาก็เลยบอกว่าที่เนี่ยเป็นห้องสมุดที่มืดและหนาวเย็นที่สุดแห่งหนึ่งที่เนี่ยมันไม่ใช่ไลบรารีนะมันแค่เป็นส่วนหนึ่งของตึกไลบรารีแต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นเหมือนห้องเรียนเทววิทยานะคะก็คือเกี่ยวกับแบบเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพต่างๆนะคะแล้วก็ยังเป็นห้องสอบด้วยนะคะแล้วก็สถานที่เนี้ยก็คือเป็นสถานที่ที่ใช้ถ่ายทำเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นแบบฉากห้องพยาบาลนะเขาก็มาถ่ายทำกันที่นี่เลยแล้วก็ฉากเต้นรำหรอจำไม่ได้เลยอะถ้าเกิดว่าใครดูอยู่แล้วแบบชอบแฮร์รี่พอตเตอร์ก็อย่าพลาดที่นี่อุ้ยมีคนแต่งตัวเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์มาด้วยอะที่ข้างบนกำแพงอ่ะมันจะมีเหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละคนที่มีส่วนในการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะผู้บริจาคอ่ะผู้บริจาคในการสร้างที่นี่อ่ะข้างบนกำแพงไม่ใช่ข้างบนเพดานอ่ะมันก็จะมีเป็นแบบชื่อหรือว่าเป็นโล่ตระกูลของแต่ละคนอยู่ด้วยนะไม่แน่ใจว่าทั้งหมดกี่คนเขาไม่ได้เขียนเหมือนกันนะคะเลยไม่แน่ใจแล้วก็สถาปัตยกรรมของที่นี่ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นแบบกอธิกนะคะเป็นเลดกอธิกกอธิกก็คือกอธิกตอนปลายแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ฉันรอนวิสลีย์นายชื่ออะไรอ่ะแองจี้ทำไมวันนี้เขานามสกุลแองจี้แต่เมื่อไหร่นะเห็นข้างหลังเฟิร์นไหมคะข้างหลังเนี้ยเป็นสะพานชื่อว่า Bridge of Sight นะคะ Sight มันแบบถอนหายใจแบบชื่อมันคุ้นๆเนาะเพราะว่าชื่อ Bridge of Sight เนี่ยจริงๆมันมีอยู่ที่เวนิสที่เฟิร์นเคยพาไปแล้วแต่อันนั้นความหมายของ Bridge of Sight มันคือเหมือนกับว่ามันเป็นสะพานที่นักโทษต้องนั่งเรือแล้วก็เข้าไปแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเข้าไปอยู่ในคุกไม่ได้รับอิสรภาพไม่ได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้อีกเขาก็เลยเปรียบเทียบว่านักโทษก็เลยจะแบบถอนหายใจแบบไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อ Bridge of Sight เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีชื่ออยู่นะว่า Hertford Bridge นะคะเพราะว่ามันเป็นที่เชื่อมระหว่างอาคารตึกเก่ากับตึกใหม่ของอาคารเรียนที่ Hertford University นะคะก็เลยเดาว่ามันอาจจะชื่อ Bridge of Sight เพราะว่าแบบนักศึกษาถอนหายใจแบบต้องไปเรียนอีกแล้วหรือเปล่าวะหรืออาจจะเพราะว่าหน้าตาของสะพานเนี้ยมันมีความคล้ายกับที่เวนิสจริงๆนะมันอาจจะได้ต้นแบบมาจากที่เวนิสหรือเปล่าก็เลยแบบตั้งชื่อให้คล้ายกับสะพานที่เวนิสอันนี้ก็เป็นการคาดเดาอีกอะค่ะเมื่อกี้นะคะเข้าไปที่ Church of St. Mary the Virgin นะคะก็คือเป็นโบสถ์ที่อยู่ระแวกเดียวกับที่เราไปมาเมื่อกี้แหละความสำคัญเนี่ยมันคือโบสถ์นี้เป็นโบสถ์แรกเลยนะคะที่เขาปรับมาให้เป็นอาคารเรียนของ Oxford University นะคะแล้วคนอาจจะรู้สึกว่าอ้าวแล้วสรุปว่า Oxford University อยู่ไหนใช่ไหมอย่างที่บอกมันไม่เหมือนมหาวิทยาลัยไทยนะคะที่แบบมันจะมีรั้วรอบขอบชิดว่าโอเคทั้งหมดเนี่ยมันคือแบบมหาลัยไหนแต่ว่าที่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบมหาลัยอ่ะมันจะกระจายอยู่ทั่วไปนะคะไม่ได้มีอยู่ในรั้วเป็นหลักเป็นแหล่งขนาดนั้นก็คือกระจายอยู่ทั่วเมืองเลยแล้วเขาก็บอกว่าอย่างใน Oxford University อ่ะก็จะมี college อยู่ข้างในอีกทั้งหมด38 college เลยนะคะกระจายอยู่ทั่วเมืองแล้วก็โบสถ์เมื่อกี้คือจะบอกว่ามันสามารถขึ้นไว้ข้างบนได้ด้วยแต่ว่าคิวยาวมากๆเฟิร์นก็เลยไม่ได้ขึ้นนะคะแล้วก็ข้างล่างวันนี้เขามีซ้อมร้องเพลงในโบสถ์กันแทนเฟิร์นก็เลยเข้าไปนั่งฟังเพลงดีกว่าคือเฟิร์นชอบมากเลยการได้ฟังเพลงในโบสถ์มันแบบสงบแล้วเฟิร์นรู้สึกว่าทุกคนร้องเพลงเพราะมากๆแล้วพอประสานเสียงกันแล้วมันขนลุกมีอีกหนึ่งที่นะคะที่อยากจะมาที่สุดในเมืองออกฟอร์ดเลยนะคะก็คือ Christchurch นะคะเพราะว่าที่เนี่ยเป็นโลเคชันของ Harry Potter นะคะในซีน Long Table Dinner ก็คือโต๊ะกินข้าวแบบยาวนั่นเองนะคะซึ่งเรามาถึงแล้วอยู่ข้างหลังนี่เองและเห็นป้ายสีน้ำเงินนี้ไหมคะป้ายสีน้ำเงินนี้เขียนว่าอะไรรู้ไหมวันนี้วันที่18ด้วยก็คือเรามาวันที่ปิด
เพราะฉะนั้นเราจะถ่ายทุกคนดูว่าหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ใครอยากมาซื้อตั๋วล่วงหน้านะคะ สแกนค่ะสแกน1 2 สแกนแชทไปถ่ายฝั่งข้างกัน เขาโดนปิดประตูใส่อ่ะ เขาไม่ให้คนเข้าอ่ะ น่าสงสาร เสียใจอ่ะ คือแบบรู้ป่าวว่า imagine ไว้ว่าแบบหุยฉันกำลังจะได้เห็น เอ้า อย่างน้อยก็ได้ฟังเสียงนาฬิกาตีวะอะ งงเลยทำอะไรไม่ถูกเลยอุตส่าห์แบบเฮ้ยจะไปเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ เขาจะไปนอนร้องไห้ ข้อดีคือจริงๆเราออฟเฟอร์มันมาจากลอนดอนง่ายมากๆ ถ้าสมมติว่าแบบวันนี้ไม่ได้เก็บเราก็สามารถที่จะแบบมาใหม่ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครมีแพลนจะมาอังกฤษก็ฝากเที่ยวแทนด้วยละกันนะคะ แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆละกันนะคะ เอาแค่เล่าจากข้างนอกละกันเพราะเราเห็นแค่ข้างนอกอะเนาะก็คือข้างบนเนี่ยนะมันจะเป็นทอมทาวเวอร์นะคะที่เป็นเหมือนหอนาฬิกาเนี่ยคือทอมทาวเวอร์ซึ่งเขาจะตีบอกเวลาทั้งหมด101 ครั้งในตอน3 ทุ่ม 5 นาที เพื่อรำลึกถึงคนที่สร้างที่นี่นะคะที่มีทั้งหมด101 คนด้วยกัน ก็ประมาณนั้นนะคะ ส่วนที่เหลือไว้รอเฟิร์นมีโอกาสกลับมาเดี๋ยวจะเล่าที่เหลือให้ฟังนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง สำหรับเมืองออกฟอร์ดเนี่ยเฟิร์นมีเวลาอยู่แค่นิดเดียวเองค่ะประมาณครึ่งวันก็เลยไปเที่ยวไม่ครบ แต่ที่ได้ไปเนี่ยมันก็ปิดไซต์ค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าออกฟอร์ดเนี่ยจริงๆอยู่ใกล้ลอนดอนมากๆเลยเอาเป็นว่าถ้าคราวหน้าเฟิร์นมีโอกาสได้มาอีกก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเฟิร์นไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เฟิร์นด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย